하나님의 진실, 진심, 안식이라는 제목으로 우리가 말씀을 나누도록 แบ่งปันพระ 하겠습니다. วจนะด้วยหัวข้อวันสะปาโตความจริงใจของพระเจ้าครับ 여러분 ทุกท่านครับ 우리가요 하나님과 우리의 사이가 뭐예요? 창조주와 피조물의 사이죠. ระหว่างความสัมพันธ์ระหว่างเรากับพระเจ้าเป็นความสัมพันธ์แบบไหนครับพระผู้สร้างกับสิ่งทรงสร้าง 그래서 우리가 하나님은 될 수 없어요. เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถเป็นพระเจ้าได้ 피조물이 어떻게 하나님이 됩니까? สิ่งทรงสร้างจะเป็นพระเจ้าได้ยังไงครับ 근데 우리는 뭐가 될 수 있느냐? แต่เราสามารถเป็นอะไรได้ 피조물은 될 수 있어요. เราสามารถเป็นสิ่งทรงสร้างได้ครับ 피조물이 돼야 돼요. แล้วต้องเป็นสิ่งทรงสร้างด้วย 여러분 이 땅에는 ในแผ่นดินนี้นะครับ 두 종류밖에 없어요. มีแค่สองประเภทเท่านั้น 창조주가 계시고 피조물이 있는. มีพระผู้สร้างแล้วก็มีสิ่งทรงสร้าง 근데 이 땅의 문제가 여러분 뭐지요? แต่ปัญหาของแผ่นดินนี้คืออะไรครับทุกท่าน 이 땅의 문제는 두 가지밖에 없어요. ปัญหามีแค่สองอย่างครับ 하나님이 계셔야 될 자리에 인간이 있는 거야. ที่พระเจ้าต้องอยู่กับมีมนุษย์อยู่ที่นั่น 그렇죠? ถูกไหมครับ 하나님이 자리에 인간이 있는 게 문제예요. การที่นั่งของพระเจ้ากับมีมนุษย์นั่งอยู่นั่นแหละปัญหา 그게 뭐냐? และนั่นคืออะไร 그게 너희가 하나님과 같이 되어야 นั่นคือ 해요. คำว่าเจ้าจะเป็นดั่งพระเจ้า 내가 주인이 된다는 건 그 뭐냐면 การที่เราเป็นเจ้าของนะครับ 하나님의 자리에 내가 있으려고 하는 คือการที่เรา 거라니까요. อยากไปอยู่ในที่ของพระเจ้า 내 인생의 주인이 내가 되면 안 เจ้า 된다니까요. ของชีวิตเราจะเป็นตัวเราไม่ได้นะครับ 내가 내 인생의 주인이 되면 내가 다 책임을 져야 เพราะ 되는데 ถ้าเราเป็นเจ้าของชีวิตเราปุ๊บเราต้องรับผิดชอบทุกสิ่ง 우리는 나 자신을 책임질 수 있는 능력이 없어요. แต่เราไม่มีความสามารถมากพอที่จะรับผิดชอบตัวเราเองได้ครับ 늙는데 เดี๋ยวก็แก่ 병드는데 เดี๋ยวก็ป่วย 죽는데 เดี๋ยวก็ตาย 내가 내 인생을 어떻게 แล้ว 책임져요? เราจะรับผิดชอบชีวิตเรายังไงล่ะครับ 그래서 어떻게 내가 주인이라고 할 수 แล้วเรา 있어요? จะพูดได้อย่างเต็มปากว่าเราเป็นเจ้าของได้ยังไง 우리 사람이 하나님이 있어야 되는 자리에 내가 있으려고 하는 그게 และการ 죄되니까요. ที่มนุษย์อยากจะไปอยู่ในที่ของพระเจ้านั่นแหละบาป 그리고 또 하나의 죄는 뭐냐면 แล้วบาปอีกอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหมครับ 사람이 있지 말아야 되는 자리에 있는 거예요. คือการที่มนุษย์ไปอยู่ในที่ที่มนุษย์ไม่ควรอยู่ 사람은 มนุษย์นะครับ 하나님과 함께 하나님을 섬기면서 살아야 되는데 ต้องอยู่ร่วมกับพระเจ้านมัสการพระเจ้า 하나님 대신 다른 거를 섬기는 거예요. แต่ไปนมัสการสิ่งอื่นแทนพระเจ้า 하나님을 섬기는 자리에 있어야 돼요. มนุษ 사람은 ย์ต้องอยู่ในที่ที่นมัสการพระเจ้าครับ 그게 사람이 있어야 되는 นั่นคือ 자리예요. ที่ที่มนุษย์ควรอยู่ 근데 그 자리가 아닌 다른 자리에 있는 게 แต่กลับ 문제라니까요. ไม่อยู่ในที่ที่นมัสการพระเจ้า แต่อยู่ในที่อื่นนั่นแหละบาป 어디에 있든지 내가 하나님을 섬기는 자리에 있으면 그게 ห 정상인데 มายความว่าไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน แต่ที่นั่นเป็นที่ที่เรานมัสการพระเจ้ามันจะปกติดี 내가 있는 곳에서 แต่ว่าในที่ที่เราอยู่นั้น 하나님을 섬기는 게 아니라 우상을 เรา 섬겨. กลับไม่ได้นมัสการพระเจ้าแต่ไหว้รูปเคารพ 그게 하나님 보시기에 문제고 นั่นแหละคือปัญหาในสายพระเนตรของพระเจ้า 그게 하나님 보시기에 และนั่น 죄예요. แหละครับในสายพระเนตรของพระเจ้านั่นคือความบาป 그래서 여러분 우리가 정말 하나님은 될 수 없지만 하나님처럼 될 수 있는 방법은 있어요. เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถเป็นพระเจ้าได้ แต่มีวิธีที่เราจะเป็นเหมือนพระเจ้า 절대 인간은 하나님처럼 되면 안 돼. มนุษย์ไม่สามารถเป็นพระเจ้าได้ 될 수도 없고 되면 안 돼요. เป็นไม่ได้ด้วย แล้วเป็นก็ไม่ได้ด้วย 근데 하나님처럼 될 수는 있어요. แต่อาจจะเป็นเหมือนกับพระเจ้าได้ 그건 뭐죠? คืออะไรรู้ไหมครับ 피조물이 되는 거예요. คือ 피조물. การที่เราเป็นสิ่งของสร้าง 왜? ทำไมครับ 하나님은 피조물을 만드신 이유가 뭐냐? เพราะเหตุผลที่พระเจ้าสร้างสิ่งทรงสร้างของพระองค์เพราะอะไร 피조물과 함께 하려고. เพื่อที่จะอยู่ร่วมกับสิ่งทรงสร้าง 근데 피조물이 아니라는 거예요. แต่สิ่งทรงสร้างบอกว่าไม่ใช่ ผมไม่ใช่สิ่งทรงสร้าง 하나님 함께 하고 싶은데 คือพระเจ้าอยากอยู่ด้วย 아니라는 거예요. แต่กลับปฏิเสธบอกว่าไม่ใช่ 그러니까 관계가 끊어진 ความสัม 거예요. พันธ์ก็เลยถูกทำลาย 그래서 여러분 이 피조물이라는 거는 엄청난 축복이에요, เพราะฉะนั้น 여러분. สิ่งที่เรียกว่าสิ่งทรงสร้างนะครับมันคือพระพรที่ยิ่งใหญ่มากๆนะครับ 내가 진짜 피조물이 될 때 ในตอนที่เราเป็นสิ่งทรงสร้างจริง 창조주 하나님이 나와 함께 하시니까 ๆ พระเจ้าพระผู้สร้างจะทรงอยู่ร่วมกับเรา 내가 마치 เราจะเป็นเหมือน 하나님이 된 것 같아. กับพระเจ้า
그러니까 하나님이 된 것 같아야지 하나님이 되면 안 คือ 되잖아요. ต้องเป็นเหมือนจะเป็นพระเจ้าไม่ได้ 하나님이 된 것처럼 사는 게 어떤 거냐? การใช้ชีวิตเป็นพระเจ้าเป็นยังไงรู้ไหมครับ 그게 늘 선악과를 바라보면서 사는 거예요. เป็นเหมือนพระเจ้าคือการที่มองไปที่ต้นแห่งการรู้ดีรู้ชั่วทุกวัน 하나님처럼 사는데 하나님은 아니야. ใช้ชีวิตเหมือนเป็นพระเจ้าแต่ไม่ได้เป็นพระเจ้า 그래서 그 하나님한테 하나님 나를 하나님처럼 살게 하시니 감사합니다. แล้วก็ขอบพระคุณพระเจ้าพระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงให้เราใช้ชีวิตเหมือนอย่างพระองค์ 여러분이요. 장군도 되고 장관도 되고 장관이랑 같이 다니면 늘 함께 있으면 장관은 아니에요. ทุกท่านครับถ้าเราเดินทางไปไหนมาไหนกับแม่ทัพนะครับ เดี๋ยว เรา ก่อน อะไม่ได้เป็นแม่ทัพ 장관 비서가 장관이에요? แล้วเลขาแม่ทัพเรียกว่าเป็นแม่ทัพไหมครับ 아니잖아요. 장군은 아니잖아요. ไม่ได้เป็นแม่ทัพถูกไหม 근데 늘 함께 다니잖아요. 비서는. แต่ว่าเลขาเขาจะติดตามแม่ทัพตลอดเวลา 장군처럼 사는 แต่ 거예요. การดำเนินชีวิตของเขาอะจะเหมือนกับเป็นแม่ทัพ 그 장군이랑 함께 있을 때 누가 뭐라는 사람 있어요? เพราะว่าตอนที่เลขาอยู่กับแม่ทัพมีใครด่าเขาได้ไหม 여러분 하나님은 영혼과 함께하기 위해서 창조주가 되신 เพราะฉะ 거예요. นั้นพระเจ้าทรงสร้างสิ่งทรงสร้างเพื่ออยู่ร่วมกับสิ่งทรงสร้าง 그래서 우리는 하나님은 될 수 없는데 피조물은 될 수 งั้น 있어요. เราไม่สามารถเป็นพระเจ้าได้ แต่เราเป็นสิ่งทรงสร้างได้ 여러분 예수님과 ทุกท่านครับ 베드로를 아시죠? รู้จักพระเยซูกับเปโตรถูกไหมครับ 예수님이 베드로를 찾아가셨잖아요. พระเยซูทรงไปหาเปโตร 어부였을 때. ตอนที่เขาเป็นชาวประมง 그래서 베드로가 고백했잖아요. 나는 แล้วเป 죄인으로서이다. โตรก็สารภาพว่าข้าพระองค์เป็นคนบาป 그리고 이 베드로가 어부였던 베드로가 예수님을 통해서 예수님의 가장 가까운 제자가 แล้ 되잖아요. วเปโตรก็โดยผ่านการที่พระเยซูมาหาเขาเขาได้กลายเป็นศิษย์เอก 그럼 우리는 งั้นสำหรับเราแล้ว 이 얘기는 예수님은 될 수 없지만 베드로는 될 수 있다는 หมา 얘기예요. ยความว่าเราเป็นพระเยซูไม่ได้ แต่เราเป็นเปโตรได้ 그렇죠? ถูกไหมครับ 베드로가 뭘 잘해서 된 게 아닌 게 예수님이 찾아오신 เพ 거니까. ราะว่าเปโตรไม่ได้ทำอะไรเก่งเอง แต่พระเยซูเสด็จไปหาเขา 그럼 예수님이 우리를 찾아와서 지금 우리가 여기 앉아 있는 거지. งั้นพระเยซูเสด็จมาหาเราเราจึงมานั่งอยู่ตรงนี้ได้ 예수님이 우리를 찾아와 주지 않으셨으면 우리가 여기 와 있을 수 있어요? ถ้าพระเยซูไม่เสด็จมาหาเราเรานั่งอยู่ตรงนี้ได้ไหมล่ะครับ 그럼 우리도 베드로처럼 예수님이 찾아와 주셨기 때문에 งั้นเราก็เช่นกันเหมือนอย่างเปโตรที่พระเยซูเสด็จมาหาเขา 베드로처럼 여러 번을 뭐 고난도 있고 했지만 예수님 앞으로 나가기만 하면 เราก็จะเป็นเหมือนเปโตรที่ถึงแม้ว่าจะล้มลุกคลุกคลานมากมาย แต่เมื่อเราไปอยู่ต่อหน้าพระองค์ 우리는 예수님은 될 수 없지만 เราไม่อาจ 베드로는 เป็นพระเย 되잖아요. ซูได้ แต่เราเป็นแบบเปโตรได้ 베드로가 된다는 얘기 뭐야? การที่เราเป็นเปโตรหมายความว่าอะไรครับ 예수님이 베드로를 제자 삼아 준 คือ 거예요. การที่พระองค์พระเยซูทรงให้เปโตรเป็นสาวก 그건 이 시대에 예수님이 이 시대에도 우리 제자들을 찾고 계신다는 ใน 거예요. ยุคสมัยนี้เองพระองค์ก็ยังคงตามหาสาวกเช่นกัน 여러분들이요. เพราะฉะนั้นทุกท่านครับ 예수님을 닮아가는 게 뭐냐? การที่เราเป็นเหมือนอย่างพระเยซูเนี่ย 예수님을 따라 살고 예수님과 같은 삶을 사는 게 뭐냐? 내가 베드로처럼 살면 การที่ 돼요. เราดำเนินชีวิตติดตามพระเยซูคริสต์มันเป็นการบ่งบอกว่าก็ใช้ชีวิตเหมือนเปโตรครับ 왜 하나님이 능력이 없어 보이는 그때 당시 사람들로부터 별로 대우를 받지 못하는 베드로를 예수님이 택했냐 이거야. ทำไมในยุคสมัยนั้นพระเจ้าจึงพระเยซูทรงเลือกเปโตรที่โลกใบนี้ดูถูกเขา 그건 베드로를 택한 게 มัน 아니에요. ไม่ใช่แค่การเลือกเปโตรเท่านั้นครับ 우리를 택하시겠다는 แต่เป็น 거라니까. การบ่งบอกด้วยว่าพระองค์จะทรงเลือกเราด้วย 그러니까 내가 환경이 나쁘다 뭐 배경이 안 좋다 그건 다 เพ 거짓말이에요. ราะฉะนั้นการที่เราพูดว่าภูมิหลังเราไม่ดีสภาพแวดล้อมเราแย่โกหกทั้งนั้น 베드로처럼 เหมือนเปโตร 넘어질 때 넘어지더라도 고백이 되어지면 ตอน 돼요. ล้มได้ครับ แต่เราต้องมีคำสารภาพ 나는 ว่า 죄인으로서이다. ข้าพระองค์เป็นคนบาป 영생이 죽게 있는데 우리가 어디로 가오리까? ชีวิตนิรันดร์อยู่ในพระวจนะคำของพระองค์ข้าพระองค์จะไปที่ไหนเดา 주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이십니다. พระองค์ทรงเป็นพระคริสต์พระบุตรของพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ 주께서 내가 사랑하는 줄 주께서 พระ 아시나이다. องค์ทรงรู้ว่าข้าพระองค์รักพระองค์ 내게 근가는 없지만 내가 가진 거 내게 주노니 나사렛 예수 그리스도 이름으로 일어나 เงิ 걸으라. นและทองเราไม่มีแต่จงลุกขึ้นยืนสิ่งที่เรามีเราจะให้แก่ท่านจงลุกขึ้นยืนในพระนามพระเยซูคริสต์ชาวนาซาเรต
우리가 매주 왜 예배 전에 그걸 고백하는 ทำไม 거예요? ทุกการนมัสการก่อนนมัสการเราจึงสารภาพในความจริงนี้ 또 ล่ะครับ 베드로의 고백이 실제적인 우리의 고백이 되자는 คือ 거예요. เพื่อให้คำสารภาพของเปโตรนั้นจะเป็นคำสารภาพในชีวิตเราจริง 여러분들이 진짜 그 고백 한 번 할 때마다 정말 베드로처럼 했다라고 하면 ๆ ถ้าในทุกครั้งที่เราสารภาพเราสารภาพด้วยใจจริงเหมือนอย่างเปโตร 베드로가 된 것처럼 지금 우리가 이 시대의 베드로가 될 수 เป 있다니까요. เหมือนกับที่เปโตรเป็นดั่งเปโตรเราก็จะเป็นดั่งเปโตรในยุคสมัยนี้ 여러분들이 손을 한번 얹어놓고 생각해 보세요. ลองเอามือวางไว้ที่ใจแล้วลองตั้งคำถามครับ 과연 내가 예배 전에 ว่าทุกการนมัสการ 오늘은 뭐라고 고백했어요? วันนี้เราสารภาพไปว่าอะไร 주께서 아시나이다. พระองค์ทรงรู้ 내가 주를 사랑하는 ว่า 줄. ข้าพระองค์รักพระองค์ 그 고백이 여러분들의 진짜 고백이라면 ถ้าคำสารภาพนี้เป็นคำสารภาพของเราจริง 예수님은 여러분들을 베드로처럼 보는 ๆ พระ 거예요. เยซูก็จะมองเราเหมือนอย่างเปโตรครับ 베드로 얘기가 มัน 아니라니까는요. ไม่ใช่เรื่องเปโตร 베드로를 향한 그리스도의 얘기요. เป็นเรื่องราวของพระคริสต์ที่อยู่ในเปโตร 그 그리스도가 지금 오늘도 내일도 우리에게 똑같이 역사하시겠다는 และเป็น 거예요. เรื่องราวของพระคริสต์ที่จะทรงทำการงานในตอนนั้นในเมื่อก่อนและในตอนนี้ 여러분들은 솔로몬 왕과 술람미 여인의 사랑 이야기를 담은 아가서의 내용을 알지요. เรารู้เนื้อหาเรื่องราวของเพลงโซโลมอนที่มีเรื่องราวของโซโลมอนกับหญิงชาวชูเลมถูกไหมครับ 솔로몬 왕은요 지금까지도 역사에 남을 만한 모든 부를 누린 사람이에요. กษัตริย์โซโลมอนนะครับเป็นหนึ่งในกษัตริย์ที่ยังคงถูกจดบันทึกในพระคัมภีร์ว่าเป็นผู้ที่มีทุกสิ่งทุกอย่างในโลก 한마디로 얘기하면 이 땅의 모든 것을 가졌던 นั่นหมาย 사람이에요. ความว่าเขาคือคนที่เคยถือครองทุกอย่างในโลกครับ 최고의 복을 이 땅에서의 복을 누린 นั่นหมาย 사람이죠. ความว่าเขาเป็นคนที่มีพระพรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลก 그렇게 따지면 แล้วถ้าเราดูในมุมนี้นะครับ 반대로 술람미 여인은 หญิงชาวชูเลม 이 땅에서 가장 낮은 곳에 있었던 เป็น 사람이에요. คนที่อยู่ในจุดที่ต่ำต้อยที่สุดในโลก 엄마가 종이에요. แม่เป็นทาส 포도원 지기로 그 뜨거운 데서 포도원을 지키는 포도원에서 일을 하는 포도원 지기예요. แดดก็แรงแต่เขาเป็นคนได้รับหน้าที่ในการดูแลสวนองุ่น 거기다 오빠들은 동생이라고 사랑하지 않고 동생을 힘들게 และ 해요. พี่ชายของเขาทั้งหลาย ก็ทำให้เขาอยู่ในความยากลำบาก 그래서 얼굴은 늘 검게 타 있어. หน้าก็เลยด 그러면 내세울 만한 게 아무것도 ำ 없잖아요. นั่นหมายความว่าไม่มีอะไรที่สามารถเสนอได้เลยแม้แต่อย่างเดียว 그런데 แต่ว่า 솔로몬 최고의 왕이라는 솔로몬 왕이 กษัตริย์ที่ขึ้นชื่อว่ายอดเยี่ยมที่สุดในโลก 술람미에게 고백을 กับ 해요. สารภาพกับหญิงชาวชูเลม 늙기 같은 내 사람아, ว่านกพิราบของฉัน 너 하나뿐이구나. มีเพียงเจ้าเท่านั้น 그 솔로몬 왕한테는 1000명이라는 여자가 있는데 ในสำหรับโซโลมอนแล้วมีหญิง1,000 คนเป็นของตนเอง 그 1000명에 신경 안 쓰고 แต่เขากลับไม่สนใจ1,000 คนนั้น 그 술람미에게 너 하나뿐이구나. แล้วไปบอกหญิงชาวชูเลมว่ามีเพียงแค่เจ้าเท่านั้น 근데 제 술람미가 어떤 여자길래 แล้วหญิงชาวชูเลมเป็นคนยังไงล่ะครับ 술람미가 어떻게 했길래 เขาทำอะไร 솔로몬 왕이 ทำไมกษัตริย์โซโลมอน 장난으로 농담으로 하는 게 คือมัน 아니라니까요. ไม่ใช่คำสารภาพที่เขาพูดเล่นนะครับ 진실로 เขา 너 하나뿐이구나. จากความจริงว่าจากใจจริงว่ามีเพียงเจ้าเท่านั้น 여러 얘기가 있지만 조금만 얘기하면 มีเรื่องราวมากมาย แต่ถ้าพูดนิดหน่อย 그 술람미 여인을 두고 비둘기라 할 때 이게 เขา 비둘기. พูดหญิงชาวชูเลมคนนี้ว่าเป็นนกพิราบ 근데 성경에서 그 비둘기 얘기할 때 แล้ 보면 วในทุกครั้งที่พระคัมภีร์พูดถึงนกพิราบนะครับ 그 비둘기의 특징이 뭐냐? เอกลักษณ์ของนกพิราบนั้นคืออะไร 예수님께서 하신 말씀이에요. เหมือนกับที่พระเยซูเคยตรัด 뱀같이 지혜롭게 비둘기처럼 ให้ 순결하게. ฉลาดเหมือนอย่างงูและใสสะอาดเหมือนอย่างนกพิราบ 그 술람미가 순결했다 นั่ 이거예요. นหมายความว่าเขาเป็นผู้ที่บริสุทธิ์ครับ 육신적인 순결도 순결이지만 영적인 순결이. ทั้งเนื้อหนังและฝ่ายวิญญาณ 솔로몬만을 바라본 거예요. เขามองเพียงแค่โซโลมอน 그다음에 그 비둘기의 눈에는 늘 눈물이 고여 있다는 거예요. แล้วในตาของนกพิราบนั้นมีน้ำตาอยู่เสมอ 여러분 여자가 가장 아름다울 때가 언제냐? ทุกท่านครับผู้หญิงจะงดงามที่สุดตอนไหนทราบไหมครับ 자기 가정을 위해서 기도할 때. ในตอนที่เขาอธิษฐานเพื่อครอบครัวของเขา 어리면 우리 가정, 우리 부모를 위해서 기도할 때. ในตอนที่อธิษฐานเพื่อพ่อแม่ของเขา
그러면서 눈물을 흘릴 때, และหลั่งน้ำตา 가정을 가진 여자는 남편과 자녀를 위해서 기도할 때, หญิงที่มีครอบครัวแล้วเขาจะอธิษฐานเผื่อลูกและสามีของเขา 또 나아가서 그 여자가 교회에 나와서 정말 교회를 위해서 기도할 때, และหญิงนั้นอธิษฐานเผื่อคริสตจักร 여러분 아무것도 없었던 나라 한국이 ทุกท่านครับแผ่นดินเกาหลีที่ไม่มีอะไรเลย 기독교 나라가 되고 กลายเป็นประเทศคริสเตียน 세계 10대 국가 안에 들어간 이유 중에 하나가 뭔지 알아요? และหนึ่งในเหตุผลที่ติดท็อป 10 ของโลกคืออะไรรู้ไหมครับ 한국이란 나라가 아무 소망이 없을 때 ในยุคสมัยที่เกาหลีไม่มีความหวังอะไรเลย 교회에 와가지고 눈물로 기도했던 여자들의 믿음 때문에 한국이 이렇게 성장한 เกาหลี 거예요. เติบโตมาได้จนถึงทุกวันนี้ก็เพราะมีน้ำตาของเหล่าคุณแม่ทั้งหลายที่อธิษฐานในช่วงนั้น 누가 아름다운 거예요? ใครคือคนที่งดงามครับ 얼굴이 아름다워야 아름다운 거예요? ต้องสวยแหละครับถึงจะเรียกว่างดงาม 지식이 많고 해야지 아름다운 거예요? ความรู้เยอะ 누군가를 위해서 기도하면서 눈물을 흘릴 때 그 눈물은 정말 아름다운 ผู้ที่ 거예요. หลั่งน้ำตาอธิษฐานเผื่อใครบางคนนั่นแหละครับคือน้ำตาที่งดงาม 그 비둘기는 แล้วนกพิราบนั้น 보금자리가 딱 정해지면 거기를 떠나지 않아. ถ้ามันมีรังของมันแล้วมันจะไม่ออกจากรังไปที่อื่นครับ 멀리 갔더라도 반드시 찾아와서 거기서 자. ถึงแม้ว่าจะไปไกลแค่ไหนสุดท้ายก็จะกลับมานอนที่เดิม 자기 사명을 놓치지 않는 ก็ 거예요. คือไม่สูญเสียหน้าที่ของตน 술람미 여인이 아무 가진 거 없고 배경도 หญิง 없는데 ชาวชูเลมไม่มีอะไรเลยภูมิหลังก็ไม่มี 자기가 포도원 지기로서 แต่ว่าในหน้าที่ของเขาที่เป็นผู้ดูแลสวน 우리 왕한테 좋은 포도주를 담가준다는 사명을 갖고 산 แล้ว 거예요. เขาก็ใช้ชีวิตโดยถือครองหน้าที่ว่าเขาจะมอบเหล้าองุ่นที่ยอดเยี่ยมที่สุดให้กับกษัตริย์ 오직 왕만을 바라본 거예요. เขามองเพียงแค่กษัตริย์ผู้เดียวครับ 영적으로 순결한 거예요. บริสุทธิ์ฝ่ายวิญญาณ 그 왕한테 어떻게 하면 좋은 포도주를 짜줄까 해가지고 눈물을 흘려가면서 열심히 한 거예요. แล้วสุดความสามารถเพื่อถวายสิ่งที่ดีที่สุด 그 포도원을 끝까지 지킨 거예요. แล้วดูแลรักษาปกป้องสวนองุ่น 그걸 누가 아느냐? แล้วใครรู้เรื่องนี้ 솔로몬이 아는 โซโลมอน 거예요. รู้ครับ 그 솔로몬이 그 술람미 여인한테 내 비둘기 같은 여인아, 내가 너 하나뿐이구나. แล้วนั่นเป็นเหตุผลที่โซโลมอนได้สารภาพแบบนี้ว่านกพิราบของฉันและมีเพียงแค่เธอเท่านั้น 그럼 이 얘기는 뭐예요? งั้นมันหมายถึงอะไร 우리가 솔로몬 왕은 될 수 เรา 없다니까. เป็นโซโลมอนไม่ได้ 왜? ทำไมครับ 솔로몬 왕은 이건 하늘이 내줘야 되는 거예요. กษัตริย์โซโลมอนฟ้าประทานเท่านั้น 근데 여러분들 분야에서 술람미 여인은 될 수 แต่ 있다니까요. ในมุมของเราเป็นหญิงชาวชูเลมได้ 내가 있는 곳에 ในที่ที่เราอยู่ 지금 내가 하고 있는 일 ใน 가운데 การงานที่เราทำอยู่นะตอนนี้ 술람미 여인처럼 하면 เราทำเหมือนหญิงชาวชูเลมคนนี้ 여러분은 솔로몬과 같은 사람으로부터 너 하나뿐이구나라는 고백을 드릴 수 เรา 있다니까요. สามารถได้รับคำสารภาพเหมือนอย่างที่โซโลมอนสารภาพกับหญิงชาวชูเลมนี้ 이 성경에 남자 여자의 사랑 이야기를 적은 거겠어요? ในพระคัมภีร์คิดว่ามันพูดถึงเรื่องความรักชายหญิงไหมล่ะครับ 그냥 왕과 그냥 종의 얘기를 얘기한 หรือ 거겠어요? มันเป็นแค่เรื่องของกษัตริย์กับทาสอย่างนี้แหละครับ 이 솔로몬은 하나님의 상징, 그리스도의 상징이요. โซโลมอนบ่งบอกถึงพระเจ้าและพระคริสต์ 술람미는 나와 여러분들을 상징하는 거 หญิงชาว 아니에요? ชูเลมกำลังพูดถึงเราและพวกเราที่อยู่ที่นี่ 예수님이 여러분들을 찾아서 내가 너 하나뿐이구나라고 말씀하신다면 ถ้าพระเยซูเสด็จมาหาเราแล้วบอกว่าเรามีเพียงแค่เจ้าเท่านั้น 그 한 사람 때문에 และเพราะหนึ่งคนนั้นแหละครับ 그 한 사람으로 끝나는 게 아니라 그 사람의 가문이 살고 มันจะไม่จบลงที่เขาคนนั้น แต่มันจะเพราะเขาคนนั้นมีชีวิตสายตระกูลจะมีชีวิต 그 사람이 속해 있는 교회가 살고 지역이 살고 나라가 사는 และคริส 거지요. ตจักรพื้นที่และประเทศที่เขาอยู่ถึงมีชีวิต 그래서 우리가요 เพราะฉะนั้นสำหรับเรานะครับ 한 번 정도 생각해야 되는 สัก 거야. ครั้งหนึ่งเราต้องลองคิดถึงเรื่องนี้ 내 정체성을 여러분들 확인해야 ตัว 돼요. ตนของเราต้องยืนยันครับ 근데 오늘 แล้ววันนี้ 이 본문의 내용은 뭐냐? เนื้อหาข้อพระคัมภีร์ในวันนี้คืออะไร 안식일에 관한 거야. เกี่ยวกับวันสะบาโตครับ 이 안식일에 대한 내용을 가지고 오늘 본문이 전개가 되는 ข้อ 거예요. พระคัมภีร์ในวันนี้เริ่มต้นในเรื่องของวันสะบาโต 제자들의 안식일이에요. วันสะบาโตของเหล่าสาวกครับ 안식일은 뭐지요?
วันสะบาโตคืออะไรครับ 하나님이 6일 동안 세상을 창조하셨어요. คือพระเจ้าทรงสร้างโลก6 วัน 마지막 6일째 되는 날 인간을 창조하신 거 แล้ว 아시죠? ในวันที่ 6 พระองค์ทรงสร้างมนุษย์เรารู้ถูกไหมครับ 그러고 나셔서 และหลังจากนั้น 7일째 되는 날 ในวันที่ 안식하신 거예요. 7 พระองค์ทรงหยุดพัก 근데 그 7일째 되는 날 안식하셨는데 하나님이 전지전능하신 분이 안식이 필요한가요? แล้วในวันที่ 7 พระองค์ทรงหยุดพัก พระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์จำเป็นต้องหยุดไหมครับ 아, 내가 6일 동안 창조하느라고 고생했으니까 7일째 되는 날은 좀 쉬어야 되겠구나. พระเจ้าคิดว่าโอ้ย6 วันเหนื่อยมาเยอะแล้ววันที่ 7 พักหน่อยแล้วกันอย่างนี้แหละครับ 그런 분이 พระเจ้า 아니잖아요. ไม่ใช่พระเจ้าแบบนั้น 우리 천지 만물을 창조하시고 우리 인간을 마지막으로 창조하시고 우리 인간을 위해서 안식하신 แต่ 거잖아요. พระองค์ทรงหยุดพักเพื่อเราที่ถูกสร้างในวันที่ 그 안식일에 하나님의 진심이 있다는 6 แล้ว 거예요. ในวันสะบาโตนั้นมีความจริงใจของพระเจ้าอยู่ในนั้น 근데 그 안식일 날 แล้วในวันสะบาโตนั้น 제자들이 오늘 본문에 보니까 뭐 했냐? วันนี้เราสาวกทำอะไร 제자들이라는 건 누구예요? 예수님을 동행했던 제자들이에요. สาวกคือใครสาวกคือผู้ที่ดำเนินร่วมกับพระเยซูครับ 제자가 누구랑 다닙니까? สาวกจะไปตามใคร 스승이랑 ตาม 다니죠. อาจารย์ 스승은 누구랑 다녀요? แล้วอาจารย์ไปกับใคร 제자들이랑 다니는 ไปกับสาวก 거죠. ครับ 그래서 여러분 동행해야 되는 건 뭐냐? เพราะฉะนั้นการดำเนินร่วมเนี่ยคืออะไร 따르는 삶을 사는 หมายความว่า 거예요. เป็นชีวิตที่ติดตามครับ 함께한 삶을 사는 เป็นชีวิต 거예요. ที่อยู่ร่วมด้วย 제자들은 뭐냐? พระเยซูสาวกคือใคร 누가 제자냐? ใครคือสาวก 스승한테 자기 인생을 맡긴 คนที่มอบ 거예요. ฝากชีวิตตัวเองไว้กับอาจารย์ของตนนั่นแหละสาวก 오늘 그렇게 예수님이 제자들과 동행하다가 แล้วพระเยซูเดินทางอยู่ร่วมกับเหล่าสาวกแบบนี้ 그날이 안식일 และวัน 날이었어요. นั้นก็เป็นวันสปาโต 근데 같이 가다가 แล้วในการเดินทางนั้น 밀밭에서 เขาได้เก็บรวงข้าวครับ 이삭을 먹은 ในทุ่งนา 거예요. มากิน 왜 먹었냐? กินทำไม 왜 먹었겠어요? คิดว่ากินทำไมครับ 배고파서요. ก็หิว 어디에서? กินที่ไหน 남의 밀밭에서. กินที่ทุ่งของคนอื่น 어떻게 먹었냐? แล้วกินยังไง 칼 갖고 가가지고 자른 게 아니라 ไม่ได้เอามีดไปตัดมากินนะครับไม่ใช่ 손으로 잘라서. เด็ดจากมือนี่แหละครับมากิน 그랬는데 이걸 두고 แล้วพอเห็นสิ่งนี้ 바리새인들이 얘기를 하는 거예요. ฟา 바리새인들. ริสีก็เลยพูดครับ 뭐라고? พูดว่าอะไร 안식일 날인데 นี่มันวันสปาโตนะ 당신의 제자들이 สาวกของคุณเนี่ย 남의 밭에서 ไปกินข้าว 이삭을 먹었다. จากทุ่งของคนอื่น 율법에 어긋난다. มันผิดธรรมบัญญัติ 하고 제자들을 공격하는 แล้วก็ 거예요. โจมตีสาวก 스승이 있는데 제자들을 공격한다는 건 뭐예요? งั้นการที่มีอาจารย์อยู่ แต่ไปด่าสาวกเขาหมายความว่ากำลังด่าใครครับ 스승을 같이 공격하는 ก็หมายความว่า 거예요. กำลังโจมตีอาจารย์ในเวลาเดียวกัน 왜냐? 스승과 제자가 같이 있을 때는 เพราะว่า 공동체거든요. การที่อาจารย์กับศิษย์อยู่ร่วมกันนั้นมันคือคอมมูนิตี้ 이 바리새인들이 แล้วเราฟาริสีเหล่านี้ 제자들이랑 예수님을 공격한 โจม 거예요. ตีสาวกและพระเยซูครับ 안식일을 핑계 삼아서. โดยใช้วันสปาโตเป็นข้ออ้าง 그럼 진짜로 예수님의 제자들이 잘못했냐? งั้นความเป็นจริงคือสาวกทำผิดจริงไหม 안식일을 잘못 이해하면 잘못한 ถ้า 거예요. เข้าใจวันสปาโตผิดนะครับสาวกทำผิดจริง 근데 예수님과 예수님의 제자들이 그 안식일을 모르겠어요? ๆ แต่ว่าทุกท่านคิดว่าสาวกกับพระเยซูไม่รู้จักวันสปาโตเหรอครับ 진짜 안식일의 진짜 내용을 알면 ถ้ารู้เนื้อหาของวันสปาโตจริง 제자들은 잘못한 게 없어요. ๆ สาวกไม่ได้ทำอะไรผิดนะครับ 모르는 사람들이 봤을 땐 잘못한 것처럼 보이는 ใน 거지. สายตาของคนที่ไม่รู้หรือเข้าใจผิด เขาก็จะมองว่าผิด 남의 밀밭에서 배고플 때는 먹어도 되게끔 돼 있어요. เพราะว่าจริงๆแล้วสามารถกินเด็ดรวงข้าวมากินในทุ่งของคนอื่นได้ถ้าหิวจริง 내가 칼을 갖고 가거나 어떤 도구를 갖고 가서 잘라서 먹으면 ถ้าใช้อุปกรณ์ใช้มีดใช้เครื่องมือในการตัดมากินเนี่ย 죄지만 อันนั้นน่ะบาป 내가 배가 고파서 손으로 가서 따먹는 거는 죄가 안 돼요. เราหิวแล้วเด็ดด้วยมือมากินไม่บาปนะครับ 근데 그 안식일을 바라보는 차이가 있어서 그런 거예요. แต่ว่ามันมี
แกปหรือมีความห่างระหว่างในการมองวันสะปาโตครับ 그러니까 바리새인들의 안식일은 เพราะฉะนั้นวันสะปาโตของฟาริสี 여러분 바리새라는 뜻 자체가 뭐냐면요 ทุกท่านครับความหมายของคำว่าฟาริสีนะครับ 분리시키다라는 คือ 뜻이에요. การแยก 분리시키. ครับ 바리새인 할 때 바리새라는 뜻이. ในตอนที่พูดว่าฟาริสีเนี่ยฟาริสีแปลว่าแยก 그래서 이 사람은 분리시켜요. งั้นพวกเขาจะแยกหมดครับ 이방인과 คนต่างชาติ 유대인. กับยิว 그러니까 처음엔 이 사람들이 나쁘게 그걸 분리시킨 게 คือ 아니에요. ตอนแรกๆเนี่ยฟาริสีไม่ได้เป็นพวกที่จับแยกเพื่อทำลายนะครับ 실제로 분리시키 คือ 맞죠. จริงๆมันต้องแยกอะถูกแล้ว 하나님이 선택한 유대인이 เพราะ 있고 ว่ามียิวที่พระเจ้าเลือก 선택하지 않은 이방인이 แล้วก็ 있어요. มีคนต่างชาติที่พระเจ้าไม่ได้เลือก 정확하게 분리한 거 และ 맞아요. เขาแยกอย่างถูกต้องก็ถูก 의인이 있고 죄인이 แล้วก็ 있어요. มีคนชอบทำแล้วก็มีคนบาป 해야 될 것이 있고 하지 말아야 될 것이 มี 있어요. สิ่งที่ต้องทำและมีสิ่งที่ห้ามท 그게 율법이에요, ำนั่นแห 여러분. ละธรรมบัญญัติ 율법이 나쁜 게 ธรรม 아니에요. บัญญัติไม่ใช่สิ่งที่เลวร้ายนะครับ 해야 될 거, สิ่งที่ต้องท 하지 말아야 될 ำสิ่ง 거. ที่ห้ามท 또 살면서 우리가 해야 될 것이 있고 하지 말아야 될 것이 ำนั่นใน 있죠. ชีวิตเราก็เช่นกันก็มีสิ่งที่เราต้องทำและสิ่งที่เราต้องห้ามท 그러니까 율법을 만드는데 참여하고 율법을 지키는 일에 애썼던 바리새인들이 처음엔 틀린 게 ำงั้นตอน 아니에요. แรกๆฟาริสีที่เข้าร่วมในธรรมบัญญัติและในการรักษาเนี่ยเขาไม่ได้ผิดนะครับ 여러분 이 율법 613가지 중에 안식일에 관한 율법이 39가지예요. ทุกท่านครับในธรรมบัญญัติ 613 ข้อ มีธรรมบัญญัติเกี่ยวข้องกับวันสะปาโต 39 ข้อ 근데 그 39가지 안에 또 바리새인들이 더 세부적인 걸 만들었어. แต่ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับว่าใน 39 ข้อนี้ฟาริสีกลับลงรายละเอียดเพิ่มเข้าไปอีก 좋은 뜻으로 만든 거예요, 처음엔. ตอนแรกทำขึ้นมาเพื่อความหวังดี 점점 그게 잘못돼서 그런 แต่ 거지요. ปัญหามันคือเมื่อเวลาผ่านไป นี่ มัน 사람들은 เพี้ยน 율법을 เพราะฉะนั้นคนเหล่านี้นะครับ 생명보다 더 귀하게 여기는 เขา 사람들이에요. ให้คุณค่าของธรรมบัญญัติมากยิ่งกว่าชีวิต 왜냐? 율법을 하나님이 주셨다고 합니다. เพราะอะไรเพราะเขาเชื่อว่าธรรมบัญญัติพระเจ้าเป็นผู้ให้ 하나님이 주신 것을 งั้นสิ่งที่พระเจ้ามอบให้ 내 생명보다 더 귀하게 여기는 เขา 사람들이에요. ให้คุณค่ากับสิ่งที่พระเจ้าให้มากกว่าชีวิตตัวเอง 그건 너무 잘하는 거지요. 맞는 거죠, มันเป็นสิ่ง 그게. ที่ดีแล้วถูกไหมครับ 하나님을 더 사랑하는 건 맞는데 รักพระเจ้ามากกว่าถูกต้อง 이 사람들이 이걸 잘못 이해한 거예요. แต่เขาเข้าใจผิด 생명을 위해서 율법을 주신 거예요. พระเจ้าให้ธรรมบัญญัติเพื่อชีวิต 율법을 위해서 생명을 준 게 พระเจ้า 아니라 ไม่ได้ให้ชีวิตเพื่อธรรมบัญญัติ 생명을 위한 율법이 돼야 되는 มัน 거예요. ต้องเป็นธรรมบัญญัติเพื่อชีวิต 긍휼을 위한 율법이 돼야 되는 거예요. ต้องเป็นธรรมบัญญัติเพื่อการมีชีวิต 사랑을 위한 율법이 돼야 되는 แล้วต้องเป็นธรร 거예요. มบัญญัติเพื่อความรัก 율법을 위해서 사랑하고 율법을 위해서 긍휼하는 게 아니에요. ไม่ใช่ให้มีมีธรรมบัญญัติต้องใหญ่ยิ่งกว่าความรักธรรมบัญญัติต้องมีความยิ่งใหญ่กว่าความเมตตาไม่ใช่ 이 사람들이 진정한 안식일의 진정한 의미를 잃어버린 นั่นหมาย 거예요. ความว่าพวกเขาเหล่านี้เขาสูญเสียแก่นแท้หรือความหมายที่แท้จริงของธรรมบัญญัติ 다시 말하면 ถ้าพูดใหม่นะครับ 본질을 잃어버리고 껍데기만 붙잡은 거예요. เสียแก่นแท้แต่ยึดแต่เปลือกนอก 율법의 본질이 뭐예요? แล้วแก่นแท้ของธรรมบัญญัติคืออะไรครับ 죄를 깨닫게 하는 거예요. คือการให้ตระหนักในความบาป 그래서 그리스도께로 인도하는 แล้ว 거예요. นำไปสู่พระคริสต์ 이걸 놓친 거예요, แต่เขาสูญ 여러분. เสียสิ่งนี้ครับ 그래서 제자들의 안식일은요. เพราะฉะนั้นวันสะปาโตของเหล่าสาวกนะครับ 다시 얘기하겠지만 안식일의 주인은 그리스도예요. เดี๋ยวจะพูดอีกครั้งหนึ่งแต่ผู้ที่เป็นเจ้าของวันสะปาโตคือพระเยซู 제자들은 그래서 안식일을 นั่นเป็นเหตุผลที่สำหรับเหล่าสาวกแล้ววันสะปาโต 정확하게 이해했는데 어떻게 해서 정확하게 이해할 수가 เขา 있었느냐? เข้าใจอย่างชัดเจนแต่เข้าใจชัดเจนยังไงรู้ไหมครับ 제자들이 스승인 예수님과 관계가 연결돼 있는 거예요. คือการที่สาวกมีความสัมพันธ์กับพระเยซูคริสต์ 관계가 연결돼 있는 게 제자와 스승 사이예요. และการที่มีความสัมพันธ์นี้เชื่อมโยงกันนั่นแหละคือศิษย์กับอาจารย์ 그 스승이 그리스도예요. แล้วอาจารย์ของพวกเขาคือพระเยซูคริสต์ 그리스도와 연결돼서 그리스도를 따라하면 틀린 게 แล้วเมื่อ 없어요. เชื่อมโยงอยู่ร่วมกันกับพระคริสต์ไม่มีอะไรผิดพลาดครับ 이 바리새인들이 처음엔 좋았는데 왜 점점 갈수록 ทำไมเมื่อเวลาผ่านไป
잘못 이해하고 오해하게 ฟา 됐냐? ริสีถึงเริ่มไม่เข้าใจผิดและเข้าใจไปเอง 자기네들이 믿는 하나님과의 관계가 끊어진 เพราะความ 거예요. สัมพันธ์ระหว่างเขากับพระเจ้ามันถูกทำลาย 연결고리가 끊어진 거예요. จุดเชื่อมโยงมันถูกทำลาย 여러분 관계가 끊어진 이게 ทุก 죄예요. ท่านครับการที่ความสัมพันธ์ถูกทำลายนั่นแหละบาป 아담이 하나님과 관계가 있을 때는 죄가 ในตอน 없었어요. ที่อาดัมมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าเขาไม่บาปนะครับ 근데 아담이 하나님의 말씀에 불순종하고 하나님을 떠나감으로 그 관계가 끊어지고 연결이 끊어지니까 죄가 되는 แต่โดย 거예요. ผ่านการที่ความสัมพันธ์ระหว่างอาดัมกับพระเจ้านั้นถูกทำลายและเขาแยกขาดจากพระเจ้าแยกออกห่างไป มันจึงกลายเป็นบาปครับ 여러분 하나님과의 관계가 끊어지면 ทุกท่านครับถ้าความสัมพันธ์กับพระเจ้าถูกทำลาย 그 증거가 หลัก 뭐냐면 ฐานนั่นคืออะไรทราบไหมครับ 우상을 섬기는 자리로 จะ 간다니까요. เดินไปในทางที่นมัสการลูกเคารพ 이 두 사람들이 깨닫고 깨닫지 못한 것이 뭐냐? 안식일의 주인이 그리스도인 거예요. แล้วสิ่งที่พวกเขาตระหนักและสิ่งที่พวกเขาเหล่านี้ไม่ตระหนักคือเจ้านายของวันสปาโตคือพระคริสต์ครับ 그래서 여러분 안식일이라는 게 뭐야? แล้วทุกท่านครับวันสปาโตแปลว่าอะไร 안식일은요 วันสปาโตนะครับ 거룩한 날 거룩한 คือ 시간이에요. วันและเวลาที่บริสุทธิ์ครับ 하나님이 안식일을 คือพ 구별했다니까요. ระเจ้าทรงแยกวันที่วันสปาโตนี้เอาไว้ 안식일은 하나님이 정하신 วัน 거예요. สปาโตพระเจ้าเป็นผู้เลือก 7일째 되는 날 안식하는 시간으로. ในวันที่ 7 ให้เป็นวันแห่งการหยุดพัก และเป็นวันเวลาที่หยุดพัก 그래서 안식일 날 하나님이 정해진 장소에서 เพราะฉะนั้นในวัน 안식일을 지키도록 สปาโตในวันและเวลาที่พระเจ้าเลือกไว้ก็ต้องรักษา 예배당이 여러분 하나님이 정해준 เพ 거예요. ราะฉะนั้นสถานนมัสการคือที่ที่พระเจ้าเลือกไว้ 그 거룩한 장소로 택해준 และ 거예요. พระเจ้าทรงเลือกว่าที่นี่เป็นสถานที่ที่บริสุทธิ์ 거룩한 시간, 거룩한 날에 거룩한 장소에 거룩한 사람이 오는 건 당연한 거죠. การที่วันเวลาที่บริสุทธิ์และสถานที่บริสุทธิ์จะมีคนที่บริสุทธิ์เข้ามามันเป็นเรื่องที่ปกติ 여러분 여기 구별되지 않은 세상 사람들이 오면 못 들어요 ทุ 이걸. กท่านครับถ้าไม่ใช่คนที่บริสุทธิ์หรือคนที่แตกต่างอย่างคนในโลกเข้ามาเขาฟังเนี่ยฟังไม่รู้เรื่องนะครับ 여러분들이 들을 수 있다는 건 การที่เราฟังได้ 하나님이 여러분들을 구별된 장소에 구별된 시간에 구별된 사람으로 불러줬기 때문에 가능한 นั่นหมาย 거라니까요. ความว่ามันเป็นไปได้ เพราะพระเจ้าทรงเลือกให้เป็นวันที่แตกต่าง เวลาที่แตกต่างสถานที่ที่แตกต่าง และเรียกเราที่แตกต่างเข้ามาอยู่ในที่แห่งนี้เราจึงฟังได้ 여러분 이게 안식일이에요. นี่แหละวันสปาโต 하나님이 세상과 구별시킨 거라니까요. พระเจ้าทรงแยกออกจากโลก 단순한 게 아니에요. 그게 하나님의 진심이 있는 ไม่ใช่ 거라니까요. แบบเรื่องที่คิดผิวเผินนะครับ เพราะว่ามันคือความจริงใจของพระเจ้า 구별된 날을 정했다니까요. เลือกวันให้แตกต่าง 구별된 장소를 เลือก 정해주셨다니까요. สถานที่ที่แตกต่างให้ 세상과 우리 사람을 구별시키셨다니까요. และแยกคนออกมา 그래서 여러분들이 드리는 예배는 구별된 เพราะฉะนั้น 예배예요. การนมัสการที่เราถวายจึงเป็นการนมัสการที่แตกต่างครับ 여러분 다른 종교 예배 안 해요? ทุกท่านครับศาสนาอื่นไม่นมัสการเหรอครับ 다른 종교도 예배 เขา 드려요. ก็มีการนมัสการของพวกเขา 근데 다른 예배는 안식의 예배가 아니에요. แต่ของพวกเขามันไม่เรียกว่าการหยุดพัก 우리가 드리는 이 예배가 안식 การ 예배라고요. นมัสการของเราต่างหากที่เรียกว่าเป็นการหยุดพัก 그래서 하나님이 구별된 말씀을 주시는 นั่นเป็นเห 거예요. ตุผลที่พระเจ้าจึงให้พระวจนะที่แตกต่าง 이 안식일은 안식일로 끝나는 게 วันสปา 아니에요. โตนี้มันจะไม่จบลงที่วันสปาโตครับ 오실 그리스도의 모형이에요, แต่มันคือ 여러분. แบบจำลองของพระคริสต์ผู้ที่จะเสด็จมา 이 안식일이 변해서 오늘 우리 주일이 된 거예요. แล้ววันสปาโตนี้ถูกเปลี่ยนมาเป็นวันอาทิตย์ตอนนี้ 그래서 예수님은 다른 날 죽으시면 안 ก็ 돼요. เป็นเหตุผลที่พระเยซูจะตายวันอื่นไม่ได้ 금요일 날 죽으셔야 พ 돼. ระองค์ต้องสิ้นพระชนม์วันศุกร์ 그래서 3일 만에 부활하셔야 돼. และหลังจากนั้นพระองค์ต้องเป็นขึ้นมาจากความตายในวันที่ 그래야 그 안식일이 우리의 주일이 3 เพราะ 되니까. วันสปาโตนั้นถึงจะเป็นวันอาทิตย์ของเรา 아멘. 완벽한 มันสม 거예요. บูรณ์แบบครับ 그래서 구약의 성취가 เพราะฉะนั้น 구약의 예언이 신약의 คำพ 성취라니까요. ยากรณ์ที่ถูกพยากรณ์ไว้ในพระคัมภีร์เดิมจึงสำเร็จในพระคัมภีร์ใหม่ 모형이 실제가 되는 거예요, แบบ 여러분. จำลองถูกเปลี่ยนเป็นของจริง 그림자가 실제가 되는 คือการ 거라니까요. ที่เงาถูกแทนที่ด้วยของจริง
내가 보낼 것이야. เราจะส่งไป 그걸 믿었는데 เชื่อในสิ่งนี้ 진짜 그 보낸다는 그분이 오신 แล้ว 거예요. ผู้ที่พระเจ้าบอกว่าจะส่งไปก็เสด็จมาแล้ว 예언이 있으니까 예언대로 성취한 เพ 거예요. ราะมีการพยากรณ์ก็เลยมีการทำให้พยากรณ์นั้นสำเร็จ 성취는 뭐예요? 성취하기 전에 예언이 있었다는 และการ 거잖아요. ที่ทำให้สำเร็จนั้นหมายความว่าก่อนหน้านั้นมันต้องมีการพยากรณ์ 여러분이 이 말씀을 알아들으면 ถ้าเราฟังรู้เรื่องนะครับ 여러분들은 거룩한 นั่น 자예요. หมายความว่าเราเป็นผู้ที่บริสุทธิ์ 구별된 자한테 구별된 말씀을 지금 하나님이 하시는 และ 거라니까요. ผู้ที่แตกต่างแก่ผู้ที่แตกต่างนี้พระเจ้ากำลังให้พระวจนะที่แตกต่าง 그게 นั่นแหละ 안식일이라고요. วันสะบาโต 그 안식일의 주인이 และ 그리스도라고요. ผู้ที่เป็นเจ้าของวันสะบาโตนี้คือพระคริสต์ 이 주인은 어떻게 주인이냐? แล้วเจ้าของนี้เป็นเจ้าของยังไง 처음부터 시작하신 분이요. เป็นผู้ที่เริ่มต้นตั้งแต่แรกครับ 하늘과 땅의 천지 창조를 처음부터 시작하신 เป็นผู้ที่ 분이라니까요. เริ่มต้นการทรงสร้างในฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก 그래서 알파예요. นั่นเป็นเหตุผลที่พระองค์ทรงเป็นอัลฟา 그 알파는 오메가예요. และอัลฟานั้นก็เป็นโอเมก้า 그 오메가는 끝이 아니라 완성이에요. และโอเมก้าไม่ใช่จุดจบแต่เป็นความสมบูรณ์ 시작부터 ตั้งแต่แรก 완성을 계획하시고 시작하신 พระ 거예요. องค์ทรงวางแผนถึงความสำเร็จไว้แล้วและค่อยเริ่มต้น 근데 แต่ว่า 바리새인들이 ฟาริสี 못 알아본 거죠. ไม่เข้าใจ 왜? 눈이 안 열린 เพราะ 거예요. สิ่งที่เขาเห็นเขามองเห็นแบบในสิ่งที่ตาถูกปิดเอาไว้ 제자들보다 훨씬 더 배우고 훨씬 더 많은 지식을 갖고 있는 사람인데 ทั้งที่ 예수님을 못 본 ทั้งที่ 거예요. พวกเขาเป็นคนที่มีความรู้เยอะมีความสามารถมากกว่าเราสาวก แต่เขามองไม่เห็นพระเยซูครับ 저분이 안식일의 주인이요, 안식일의 주인의 의미를 모르는 เขา 거예요. ไม่รู้ครับว่าพระเยซูทรงเป็นเจ้าของวันสะบาโตและไม่เข้าใจความหมายของเจ้าของด้วย 무식했던 이 제자들은 본 거고 아는 거예요. แต่สาวกที่รู้น้อยเขากลับเห็นและรู้ 어떻게 똑똑한 사람도 지식이 있는 사람도 모르는데 무식한 사람, 배우지 못한 사람이 알 수 เพราะ 있을까요? แม้กระทั่งคนที่เรียนมาคนที่มีความรู้สูงเขายังไม่เข้าใจเลย แต่ทำไมคนที่ไม่ได้เรียน ไม่มีความรู้สูงทำไมเขาถึงเข้าใจได้ 답할 수 있는 사람. มีใครตอบได้ไหมครับ 아니 보통 보면 우리가 더 많이 할 수 있는 건 똑똑한 사람들이 할 수 เพราะว่า 있잖아요. ส่วนใหญ่อะไรที่รู้เนี่ยจะเป็นคนฉลาดที่เขารู้กัน 많은 경험을 한 사람들이 더 자세히 ห 볼 수 รือคน 있잖아요. ที่มีประสบการณ์มากกว่าเขาจะเห็นชัดกว่า 근데 어떻게 แต่ว่าทำไม 배우기도 덜 배우고 덜 똑똑해 보이는 사람이 สาวก 더 ที่ไม่ได้ 잘할 มี 수 การ 있고 ศึกษา 더 잘 볼 수 있냐 이거야. ไม่ได้มีความรู้เยอะทำไมเขาถึงเห็นชัดกว่า แล้วรู้ชัดกว่า หมายถึงว่าฟาริสีกับสาวกอะทำไมเขาถึงฟาริสีถึงไม่เข้าใจ 이를테면 แต่ทำไม 내가 สาวกถึงเข้าใจ 요 앞에 있는 두 사람한테 이걸 보여줘. ถ้ายกตัวอย่าง อาจารย์เอาอันนี้ให้ดู 그럼 눈이 더 좋은 사람이 잘 보일 거 และคนที่ 아니에요? สายตาดีกว่าก็จะเห็นก่อนถูกไหมครับ 상식적으로 보면 ถ้ามองแบบ common sense 눈이 좋은 사람이 더 잘 보일 거 아니에요? 이렇게 คนที่ 보면. สายตาดีกว่าก็จะเห็นชัดกว่า 근데 눈이 시력이 안 좋은 사람이 더 잘 봐. แต่ว่าคนที่สายตาไม่ดีกลับมองเห็นชัดกว่า 어떻게 눈이 더 시력이 안 좋은 사람이 더 잘 볼 수 แล้ 있어요? วมันจะเป็นแบบนั้นได้ยังไงครับ 어떻게 해서 그렇게 할 수 있냐고요? มันจะเป็นแบบนั้นได้ยังไง 퀴즈. อาจารย์ถาม 어려워요? มันยากไปไหม 네? เนี่ย 맞아. 비슷하게 갔어. โอเค ใกล้เคียงอยู่ 그게 뭐냐? 보여주는 사람이 일로 보여주는 거예요. คือคนที่เปิดให้ดูอ่ะหันให้เห็นแค่คนเดียว 그러니까 보인 거야. ก็เลยเห็นแค่ 보여주니까 คนเดียว 안 보여주니까 안 보인 ก็ 거야. คือไม่เปิดก็เลยไม่เห็น 무슨 얘기인지 알겠어요? เข้าใจไหม 아 이거 내 거면 내가 내 마음대로 하는 거 아니? 내 เพราะ 마음대로. ว่ามันเป็นของอาจารย์ก็ตามใจอาจารย์ถูกไหม 이거 내 거면 내가 내 마음대로 보여줄 수 있는 거 เพราะ 아니에요? ถ้าเป็นของอาจารย์ก็สามารถให้เห็นตามใจอาจารย์ 저 사람이 더 보고 싶어 하는 것 같아. ว่าเอ้ยดูเหมือนพี่เจมส์เนี่ยใจอยากเห็นมากกว่า 근데 이 사람은 눈은 좋은데 보는 게 영 자세도 그래. แต่พี่มิงยองเนี่ยสายตาดีแต่ว่านั่งท่าทีแปลก 그럼 내가 이렇게 다 ๆงั้นอาจารย์ก็เลยแค่ 틀어주는 거죠. ให้เห็นแค่พี่เจมส์ 보이는 거잖아. มันก็เลยเห็นนะ 제자들한테 하나님이 보여준 หมายความ 거예요. ว่าแกสาวกพระเจ้าเปิดเผยให้เห็น 왜? ทำไม 나는 죄인이라고 เพราะ 고백했으니까. เขาสารภาพแล้วไงว่าเขาเป็นคนบาป 용서받기를 원하니까. เขาต้องการรับการอภัยโทษ 그래서 같은 죄인인데
제자들은 용서받은 죄인이요. เพราะฉะนั้นเป็นคนบาปเหมือนกัน แต่สาวกเป็นคนบาปที่ได้รับการอภัยโทษบาป 바리새인들도 죄인인데 용서받지 못한 ฟา 죄인이요. ริสีก็เป็นคนบาปแต่เป็นคนบาปที่ไม่รับการอภัยโทษบาป 똑똑은 하고 능력은 있지만 용서받지 못한 죄인이고 무식하지만 용서받은 죄인. ฉลาดและมีความสามารถแต่เขาไม่ได้รับการอภัย โง่แล้วไม่มีการเรียนแต่เขารับการอภัย 안식일의 주인인 그리스도는 누구의 주인이 되고 싶어 하느냐? 용서받은 죄인의 주인이 되고 เพราะ 싶은 ฉะนั้น 거예요. พระคริสต์ผู้ทรงเป็นเจ้าของวันสะบาโตต้องการที่จะเป็นเจ้าของของใครต่อผู้ที่เป็นคนบาปที่รับการอภัยโทษบาป 근데 주인은 자기가 주인이라고 안 나타내. แต่ว่าเจ้าของนะครับไม่ต้องพูดว่าตัวเองเป็นเจ้าของ 아는 사람만 아는 มี 거예요. แค่คนที่รู้เท่านั้นที่รู้ 여러분 경험해봤는지 모르겠는데요. ไม่รู้ว่าเรามีประสบการณ์ในเรื่องนี้ไหมนะครับ 우리나라 대통령이 있는 곳을 청와대라고 얘기를 해요. ที่ประธานาธิบดีเกาหลีอยู่เรียกว่า Blue House 그 청와대 들어가는 사람들은 모든 사람들이 해야 되는 게 있어. แล้วเวลาเข้า Blue House นะครับมีสิ่งที่ทุกคนต้องทำ 여기다가 탁 뭘 꽂아야 돼. คือต้องแปะอะไรสักอย่างหนึ่งไว้ 방문. หมายถึงว่าป้ายชื่อ 예를 들어서 오늘 파티가 있다. ยกตัวอย่างเช่นวันนี้มีปาร์ตี้ 그럼 뭐 장관들이 다 가지요? ก็เราคนใหญ่คนโตก็จะเข้าไปร่วมงานถูกไหมครับ 장관이라도 여기서 이걸 표시를 해야 돼. แล้วไม่ว่าจะเป็นใหญ่โตแค่ไหนสุดท้ายเขาต้องติดป้ายครับ 거기서 청와대에서 일하는 비서들도 표시를 แม้ 해야 กระ 돼. ทั่งเราเลขาทั้งหมดก็ต้องติดป้าย 딱 표시 안 하는 사람은 한 사람밖에 แต่มี 없어. แค่หนึ่งคนเท่านั้นที่ไม่ติดป้าย 대통령. ประธานาธิบดีครับ 왜 내가 대통령이라고 표시 안 해도 아는 사람 다 알거든. เพราะว่าถึงแม้ว่าจะไม่ต้องไปบอกเขาว่าผมเป็นประธานาธิบดีนะเขาก็รู้กันอยู่แล้วว่าเขาเป็นประธานาธิบดี 진짜 주인은 자기를 드러내지 않는 งั้นเจ้า 거예요. ของจริง ๆ จะไม่ปรากฏตัวไม่เปิดเผยตัวเองให้คนอื่นครับ 근데 아는 사람들은 알아. แต่คนที่รู้อ่ะเขาจะรู้ 그게 비밀이요. นั่นแหละครับคือความล้ำลึก 제자들은 알았다니까. สาวกก็รู้อยู่แล้ว 그냥 가서 밀밭에서 먹는 นั่น 거예요. เป็นเหตุผลที่สาวกไปเด็ดมากิน 그걸 모르는 바리새인들은 แต่ฟาริสีที่ไม่รู้จักเรื่องนี้ 그 안식일의 주인인지도 모르고 ไม่รู้แม้กระทั่งว่าพระองค์ทรงเป็นเจ้าของวันสะบาโต 겉만 보고 잘못했다는 ก็ 거예요. มองแค่ภายนอกแล้วบอกว่าผิด 그 안식일에 진심을 가진 하나님을 모르는 거예요. ไม่รู้จักพระเจ้าผู้ทรงมีความจริงใจในวันสะบาโต 안다고 하는데 ปาก 모르는 บอกว่า 거예요. รู้แต่ไม่รู้ 모를 것 같은 사람이 แต่ 안 กลับกัน 거예요. คนที่ดูเหมือนจะไม่รู้มากที่สุดกับรู้ดีที่สุด 그건 왜 เพราะอะไร 하나님이 보여주셨기 เพราะพระ 때문에. เจ้าเปิดให้เขาเห็น 그래서 여러분 เพราะฉะนั้นทุกท่านครับ 결론이 뭐냐? บทสรุปคืออะไร 이 바리새인들의 진심이 뭐냐 이거예요. ความจริงใจของฟาริสีคืออะไร 여러분 진심은 안에 숨겨져 있는 게 ทุกท่านครับ 진심이에요. ใจจริงหรือความจริงใจเนี่ยมันถูกซ่อนอยู่ข้างใน 이 바리새인들의 진심은 ความจริงใจของฟาริสีนะครับ 본질에서 벗어난 거예요. มันหลุดออกจากแก่นแท้ครับ 다른 말로 얘기하면 그리스도와 관계가 없는 ถ้า 거예요. พูดเป็นอีกคำหนึ่งคือไม่มีความเกี่ยวข้องกับพระคริสต์ 여러분 그리스도와 관계가 없는 진심은 진짜 무서운 ทุก 거예요. ท่านครับความจริงใจที่ปราศจากพระคริสต์เป็นความจริงใจที่น่ากลัวที่สุด 진심인데 그리스도와 관계 없어. จริงใจแต่ไม่เกี่ยวข้องกับพระคริสต์ 처음엔 진심인 것 같은데 ตอนแรกอ่ะมันจะดูเหมือนจริงใจ 그리스도와 관계 없는 그 진심은 แต่ความจริงใจที่ปราศจากพระคริสต์ 변한다니까. มันจะเปลี่ยนครับ 그래서 위험하다니까. มันเลยอันตราย 차라리 진심이 없는 게 더 เอา 낫다니까. เข้าจริงๆ ไม่จริงใจเลยจะดีกว่าด้วยซ้ำ 이 깊은 얘기를 이해할 수 있겠습니까? เข้าใจไหมครับเนี่ย 진심인 건 좋은 거예요. 그러니까 사람들이 좋다 그러는 ควา 거야. มจริงใจอ่ะมันดี คนในโลกก็เลยบอกว่ามันดี 성공이라는 건 좋은 거예요. 그러니까 전부 다 성공하려고 하는 ความ 거예요. สำเร็จอ่ะมันดี และคนในโลกก็เลยอยากจะประสบความสำเร็จ 근데 그리스도 없는 진심, 그리스도 없는 성공은 แต่ความจริงใจที่ไม่มีพระคริสต์ความสำเร็จที่ปราศจากพระคริสต์ 나중에 그 성공이 나를 힘들게 하고 나를 무너뜨리는 ความสำเร็จ 거예요. เหล่านั้นแหละครับ และความจริงใจเหล่านั้นจะมาทำลายเรา 그 진심이 나중에 동기가 และ 돼버린다니까. เพราะความจริงใจนั้นเมื่อเวลาผ่านไปมันจะถูกเปลี่ยนไปเป็นคำว่าแรงจูงใจ 그래서 여러분 เพราะฉะนั้นทุกท่านครับ 우리의 진심을 발견해야 ขอให้เรา 돼요. ค้นพบความจริงใจของเราเอง 여러분들 진심에 반드시 판단의 기준이 있어야 ใน 된다니까. ความจริงใจของเราต้องมีมาตรฐานในการตัดสินใจครับ
그 기준이 그리스도가 돼야 แล้ว 되는 มาตร 거예요. ฐานนั้นต้องเป็นพระคริสต์ 그분이 나를 죄와 허물로 죽었던 나를 살리신 게 돼야 되는 แล้วพระ 거예요. องค์ที่เป็นมาตรฐานของเรานั้นเป็นผู้ที่ให้เราหลุดพ้นออกมาจากการละเมิดและการบาป 오늘 됐다고 내일이 아니라 우리의 영원한 규례가 돼야 เพ 되는 ราะฉะ 거예요. นั้นไม่ใช่แค่การอภัยโทษบาปของเราในวันนี้เท่านั้น แต่ต้องเป็นการอภัยโทษบาปที่เป็นนิรันดร์ของเราด้วย 그래서 나의 진심을 더 깊이 하려면 우리가 하나님의 진심을 알아야 และ 돼요. เพื่อที่เราจะรู้จักความจริงใจของตัวเราเอง เราต้องรู้จักความจริงใจของพระเจ้าครับ 하나님의 진심은요. ความจริงใจของพระเจ้านะครับ 간단하게 우리가 성경 안에 다 있지요. ในพระคัมภีร์มีหมด 성경 안에 있는데 그 성경을 줄이면 แล้วในพระคัมภีร์มีหมด แต่ถ้าเราย่อพระคัมภีร์ลงมาอีก 그게 10계명이에요. มันก็จะเป็นบัญญัติ10ประการครับ 1계명부터 4계명까지가 ตั้งแต่บัญญัติที่1ถึงบัญญัติที่ 하나님과의 관계. 4พูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างเรากับพระเจ้า 5계명부터 10계명까지가 ตั้งแต่บัญญัติที่5ถึงบัญญัติที่ 사랑과의 관계. 10คือความสัมพันธ์ระหว่างเรากับผู้อื่น 이 관계가 연결되는 แล้วการที่ความสัมพันธ์เหล่านี้เชื่อมโยงกัน 이게 진심이에요. นั่นแหละครับความจริงใจ 이 관계가 연결되지 않고 그게 끊어지면 ถ้าความสัมพันธ์นี้มันไม่ได้เชื่อมโยงกันแต่มันถูกตัดขาด 그때서부터 문제가 되고 죄가 되고 그게 타락이 되는 ตั้งแต่ 거예요. ตอนนั้นมันจะเป็นปัญหามันจะเป็นความบาปแล้วมันจะเป็นความเสื่อม 그래서 먼저 하나님과의 관계가 하나님의 진심이 나의 진심이 돼야 내가 이웃과의 관계가 또 진심으로 나타나는 거예요. เพราะฉะนั้นเมื่อความจริงใจของพระเจ้าเป็นความจริงใจของเรา เมื่อเราเริ่มต้นแบบนี้แล้ว เราถึงจะสามารถที่จะจริงใจกับคนรอบข้างเราได้ 자, 하나님의 진심을 한마디로 얘기하면 뭐냐? ถ้าพูดความจริงใจของพระเจ้าเป็นคำหนึ่งคืออะไรครับ 그게 창세기 1장 31절이에요. นั่นคือพระธรรมปฐมกาลบทที่1ข้อ31ครับ 하나님이 인간을 창조하시고 나서 마지막에 หลังจากที่พระเจ้าทรงสร้างมนุษย์แล้วตอนสุดท้าย 모든 피조물들을 창조할 때마다 좋았더라 하셨는데 ทุกครั้งที่พระองค์ทรงสร้างพระองค์ก็ทรงมองว่าเห็นว่าดีเห็นว่าดีเห็นว่าดีเห็นว่า 맨 ดี 마지막에 인간을 창조하시고 나서 힘이 좋았더라. 아주 จาก 좋았더라. ที่สร้างมนุษย์เสร็จแล้วพระองค์ทรงเห็นว่าดียิ่งนัก 왜냐? ทำไมครับ 처음부터 하나님은 เพราะตั้งแต่แรก 이 땅에 만든 모든 피조물을 인간한테 맡기신 ทุก 거예요. สิ่งทรงสร้างที่พระเจ้าสร้างตั้งแต่สิ่งแรกพระเจ้ามอบฝากไว้ที่มนุษย์ 그래서 마지막에 인간을 창조하시고 나서 힘이 좋았더라 하신 นั่น 거예요. เป็นเหตุผลที่พระองค์ทรงเห็นว่าดียิ่งนักหลังจากที่ทรงสร้างมนุษย์เสร็จแล้ว 그래서 우리는 그 좋았더라는 말씀대로 그 말씀 안에만 있으면 되는 거예요. ขอให้เราอยู่ในพระวจนะที่พระองค์ทรงตรัสว่าดียิ่งนักครับ 하나님이 보시기에 내가 좋아 보이면 되는 거예요. คือเราดูดียิ่งนักในสายพระเนตรของพระเจ้า 근데 그 좋다는 게 다른 말로 하면 뭐냐? แต่คำว่าดียิ่งนักเนี่ยถ้าเราเปลี่ยนเป็นคำอื่นนะครับมันจะเป็น 도대체 คำว่าอะไร 제가 하나님이 나를 보시고 좋아한 이유가 뭐냐 이거예요. และทำไมพระเจ้าถึงมองเราและมองเห็นว่าดี 그게요. สิ่งนี้นะครับ 이게 좀 한국말로 설명하면 아주 จริ 쉬운데 งๆถ้าอธิบายเป็นภาษาเกาหลีนั้นมันง่ายมาก 여러분들이 잘 แต่ 이해하세요. ว่าคนไทยเข้าใจดีๆนะครับ 좋았더라는 말을 다른 말로 하면 คำว่า 뭐냐면 ดียิ่งนักเนี่ยถ้าเปลี่ยนเป็นอีกคำหนึ่งนะครับ 아름답다는 คือ 거예요. คำว่างดงาม 여러분 세상이 아름다워 보여야 돼요. ทุกท่านครับทุกท่านต้องเห็นว่าโลกนี้งดงามนะครับ 우리가 다른 사람을 보고 다른 사람이 날 볼 때 아름다워야 เว 돼요. ลาเรามองคนอื่นหรือคนอื่นมองเราเขาต้องมองว่าเรางดงาม 그럼 뭐가 아름다운 거냐? งั้นไอ้คำว่างดงามเนี่ยคืออะไร 글자 뜻과 상관없이요. โดยที่ไม่เกี่ยวข้องกับความหมายของแต่ละคำแต่ละตัวนะครับ 사실 우리 한국말람이 알이 될 수 있거든요. 알 곧 씨예요. 씨. มันแปลว่าเมล็ด 이 씨에서 른 뭐가 이게 뭐냐면 새싹이 새싹. หมายถึงต้นอ่อน 여러분 우리가 씨를 뿌리잖아요. เราโรยเมล็ดถูกไหมครับ 그럼 그 씨에서 새싹이 싹 แล้ว 돋잖아요. จากเมล็ดมันก็จะกลายเป็นต้นอ่อน 그럼 그때 우리가 어떤 느낌을 가져요? แล้วเรามีความรู้สึกแบบไหน 아 신기하다. ว่าโอ้โหอัศจรรย์ 와우. 여러분 경험 있어요? เรามีประสบการณ์ไหมครับ 씨를 뿌리고 나서 며칠 있다 가서 보니까 ว่าเราอะปลูกเมล็ดไว้แล้วอีก 2-3 วันผ่านไปเราก็ไปดู 그 씨가 뭐예요? 생명이잖아요. แล้วเมล็ดคืออะไรชีวิต 생명을 뿌렸더니 แล้วพอเราหว่านชีวิตลง 그 ไป 씨에서 새싹이 탁 มี 나와. ต้นอ่อนเกิดขึ้น 와우. 그 신비함 그게 아름다운 거예요. แล้วนั่นแหละครับคือความงดงาม 음.
야, 이렇게 나는 거구나. ว่าอ๋อมันเกิดขึ้นมาแบบนี้ 놀라는 거지요. ตกใจ 응. 신비하고 놀라워. อัศจรรย์และตกใจ 근데 보니까 이게 새싹만이 아니라 와서 시간이 지나면서 자라네. แล้วไม่ใช่แค่ต้นอ่อนเท่านั้นเมื่อเวลาผ่านไปมันก็เติบโตมากขึ้น 그걸 보면서 แล้วเห็นสิ่งนี้ 야, 이제는 나무 심으면 나무가 되는 거고 꽃 심으면 꽃이 되는 거잖아요. ถ้าปลูกต้นไม้ก็จะกลายเป็นต้นไม้ ถ้าเราปลูกดอกไม้มันก็จะถูกกลายเป็นดอกไม้ 그게 자라서 꽃이 돼. แล้วมันก็เติบโตขึ้นมาเป็นดอกไม้ 꽃이 되는 게 뭐야? แล้วการที่เป็นดอกไม้เนี่ยคืออะไร 꽃다운 것이 되는 거야. คือการที่เป็น 꽃답게 되는 거야. 꽃답게 나무는 คือ 나무답게. เป็นดังที่มันควรเป็น 어린아이가 การที่เด็กเล็กเนี่ย 이제 막 배워다 태어났어. เพิ่งเกิด 놀랍잖아요. น่าตกใจถูกไหมครับ 신비하잖아요. น่าอัศจรรย์ 근데 얘가 점점 막 기도 하고 막 해. แล้วพอเวลาผ่านไปเริ่มคลานเริ่มเดิน 그 아기 때야 뭐 남자 여자 구별이 있어요? คือตอนเด็กเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยแยกนะครับว่าเป็นชายหรือเป็นหญิง 별로 없잖아요. ไม่ค่อยมีถูกไหม 근데 조금 커가지고 แต่เมื่อเด็กคนนั้นโตขึ้นมาอีก 이제 내가 남자래. แล้วเขาก็บอกว่าเฮ้ยผมเป็นผู้ชายนะ 아 이제 내가 여자래. โอ้ยหนูเป็นผู้หญิงนะ 남자답게 นั่นก็สมกับเป็นผู้ชาย 여자는 และ 여자답게. สมกับเป็นผู้หญิง 그래서 이게 이렇게 합쳐졌을 때 แล้วเมื่อสิ่งเหล่านี้มันรวมกันทั้งหมด 부모 입장에서 봤을 ใน 때는 มุมของพ่อแม่นะครับ 아름다운 거야. จะมองว่างดงาม 부모 입장에서 뭐가 아름다워요? ในมุมของพ่อแม่อะไรคือความงดงาม 나와 내 형상을 닮은 아이가 เด็กที่หน้าตาเหมือนเรา 태어나서 เกิดมา 점점 자라면서 ค่อยๆเติบโตขึ้น 이제 아들답게, 딸답게 แล้วก็ใช้ชีวิตดังเป็นลูกชายและลูกสาว 이걸 지켜보는 이게 가장 และ 아름다운 การ 거예요. เฝ้ามองสิ่งเนี้ยเรียกว่างดงาม 하나님이 우리를 보시는 게 งั้น 그렇다니까. พระเจ้ามองเราแบบนี้แหละครับ 그럼 여러분들은 시집장가 안 가는데 어떻게 이해할 수 งั้น 있어요? เรายังไม่ได้แต่งงานมีลูกแล้วเราจะเข้าใจเรื่องนี้ยังไง 영적인 세계에서는 ในโลกฝ่ายวิญญาณนะครับ 우리 어린아이도 체험할 수 เรา 있어요. สามารถมีประสบการณ์ได้นะครับในเรื่องของเด็ก 지금 마이클이 없지만 우리 마이클도 체험할 수도 있어 ตอนนี้ 사실은. ไมเคิลไม่อยู่ แต่ว่าไมเคิลก็สามารถมีประสบการณ์ได้ 그게 똑같아요 영적인 게. สิ่งที่เป็นฝ่ายวิญญาณก็เหมือนกัน 우리가 전에 เมื่อก่อน 죄인이었잖아요. เราเป็นคนบาปถูกไหม 죄인인 사람을 만나는 แล้ว 거야. เราก็ได้พบกับคนที่เป็นคนบาป 그래서 그리스도를 소개해 주는 거예요. แล้วให้เขารู้จักกับพระเยซูคริสต์ 그래서 그 사람에게 그리스도의 생명이 들어가. แล้วหลังจากนั้นชีวิตของพระคริสต์ได้เข้าไปอยู่ในเขา 그럼 그리스도의 생명만 들어가면 돼요? แล้วชีวิตของพระคริสต์เมื่อเข้าไปแล้วมันจะจบแค่นั้นไหม 그 사람한테 말씀을 줘야지. เราก็ต้องให้พระวจนะกับเขา 그 말씀을 들으면서 그 싹이 자라. แล้วเมื่อเขาฟังต้นอ่อนก็เกิดขึ้น 그래서 삶이 변화가 돼. และชีวิตเริ่มมีการเปลี่ยนแปลง 그 변화되는 것만 자기가 변화되는 것만 끝난 게 แล้ว 아니라 มันไม่ได้จบแค่เขาเท่านั้นที่เปลี่ยนแปลง 이젠 자기가 그 옛날의 그 경험을 살려가지고 เขาก็ใช้ประสบการณ์ที่ผ่านมาของเขา 그 사람이 또 죄인을 만나. แล้วก็ไปเจอกับคนบาปอีก 근데 그 사람한테 말씀으로 양육을 해. แล้วก็เลี้ยงดูต่อ 그걸 지켜보면요 แล้วถ้าเราเฝ้ามองแบบนี้นะครับ 정말 아름다워요. งดงามจริงๆนะครับ 정말 기특하다니까요. มันจะน่าภาคภูมิใจมาก 저 사람 저거 옛날에 내가 ว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราเคยพูดกับเขา 말은 안 하지요. ก็อาจจะไม่ได้พูดตรง 저 사람 저거 옛날에 저 근데 이렇게 변해서 ๆ แต่เขาเติบโตมาแบบนี้ 이제 저 사람이 오히려 반대로 다른 사람한테 생명을 전해. ตอนนี้เริ่มให้ชีวิตกับคนอื่น 이거는 먹어본 사람만 아는 거예요. สิ่งเนี้ยเป็นรสชาติที่คนเคยกินเท่านั้นที่จะรู้ 이건 체험한 사람들끼리만 통할 수 있는 มี 거예요. แค่คนที่มีประสบการณ์เท่านั้นที่จะพูดได้ 이게 여러분 아름다운 거예요. เนี่ยแหละงดงาม 하나님의 진심이 왜 안식일에서부터 ทำ 시작됐냐? ไมความจริงใจของพระเจ้าจึงเริ่มตั้งแต่วันสปาโต 이게 아름다움의 시작이에요. เพราะเนี่ยคือจุดเริ่มต้นที่งดงาม 아멘 아니에요? ไม่อาเมนเหรอฮะ 여러분 우리가 시작할 수 있다는 거예요. เราเริ่มต้นได้ 시작하자는 거예요 แล้ว 진짜. ขอให้เราเริ่มต้นจริง ๆ ด้วย 부족하고 연약하고 죄인인 우리를 통해서 하나님이 하시겠다고 선포하시는 거잖아요 เพราะพระ 지금. เจ้าเป่าประกาศแล้วว่า โดยผ่านเราที่อ่อนแอขัดสนเป็นคนบาปไม่มีอะไรดีเลย แต่พระเจ้าบอกว่าพระเจ้าจะทำ 그럼 우리가 할 수 있는 게 뭐예요? งั้นสิ่งที่เราทำได้มีอะไร 믿는 것밖에 มี 없어요. แค่เชื่อ 다른 건 우리가 할 게 없다니까. สิ่งอื่นไม่มีอะไรต้องทำด้วยซ้ำ 피조물로서 창조주한테 할 수 있는 게 뭐 있어? สิ่งเราเป็นสิ่งทรงสร้างและเราทำอะไรให้แก่พระผู้สร้างได้ 믿어야지. แค่เชื่อ
아무 사람들이 쳐다보지 않는 어부를 하나님이신 예수님이 찾아왔으면 ชาวประมงที่โลกใบนี้ไม่มอง แต่พระเจ้าพระเยซูทรงเสด็จไปหาเขา 따라가는 게 맞는 거지. งั้นเดินตามก็ถูกแล้ว 그거 외에 더 할 게 뭐가 있어요? นอกจากนั้นมีอะไรต้องทำอีก 솔로몬 왕을 위해서 เพื่อกษัตริย์โซโลมอน 자기 일생을 드렸더니 อุทิศชีวิตของเขา 그 솔로몬 왕이 กษัตริย์โซโลมอนนั้น 그 술람 여인을 높여주는 กลั 거예요. บยกหญิงชาวชูเลมนั้นขึ้น 우리가 할 수 있는 걸 하자는 거예요. ให้เราทำในสิ่งที่เราทำได้ 하나님이 되고 예수님이 되고 솔로몬이 되는 건 우리가 할 수 없지만 การที่เราเป็นพระเจ้าเป็นพระเยซูหรือเป็นโซโลมอนเราทำไม่ได้อยู่แล้ว 피조물이 되고 แต่เป็นสิ่งทรงสร้าง 베드로가 되고 เป็นเปโตร 술람미가 되는 건 และเป็นหญิงชาวชูเลม 물론 다 될 수는 없을 수 있을지 แน่ 모르지만 นอนว่าอาจจะไม่ใช่ทุกคนที่เป็นได้ 될 수 있는 거기 때문에 แต่เพราะมันคือสิ่งที่เราสา 하나님은 มารถเป็นได้ 말씀하신 พระ 거예요. เจ้าจึงให้พระวจนะแก่เรา 정말 우리가 새롭게 새로운 힘을 가지고 เพราะฉะนั้นขอให้เรายึดกำลังใหม่นี้ 할 수 있는 은혜가 나와 여러분들에게 임하기를 예수 그리스도 이름으로 และอวยพรในพระนามพระเยซู 축복합니다. คริสต์นะครับที่เราจะได้รับพระคุณนี้และเริ่มต้นใหม่จริง 하나님 ๆ ขอบ 감사합니다. พระคุณพระเจ้า 비록 우리가 그렇게 할 수 없지만 ถึงแม้ว่าเราไม่สามารถทำได้ 그런 우리를 선택해 주셨사오니 แต่พระองค์ทรงเลือกเราแล้ว 믿음으로 하나님 앞에 나아가게 하여 ขอ 주옵소서. ให้เราจะเดินไปอยู่ต่อหน้าพระองค์ด้วยความเชื่อ 그래서 하나님의 마음을 시원케 해드리는 이 자리에 모인 자들이 되게 하여 และขอ 주옵소서. ให้เราทุกคนที่อยู่ที่นี่นั้นจะเป็นผู้ที่ทำให้พระเจ้าทรงพอพระทัย 새롭게 시작하게 하여 ขอให้เรา 주옵소서. นั้นจะเริ่มต้นใหม่ 예수 그리스도 이름으로 อธิษฐาน 기도드립니다. ในพระนามพระเยซูคริสต์ 아멘.